เหียนจัดตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไหวจริง เอานะ มาพิซซ่ามาส่งครับผมคาแรคเตอร์เปลี่ยนเหรอ3 รอบทวน และมีรอบหนึ่งที่แบบปั่นมาอึ๊บตรงประตูข้างอึ๊บไม่มีหัวสักพักหนึ่งระหว่างที่นอนรอให้มันหายก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแบบดังมากแบบจีนจีนหรือเป็นนักรบมังกรใช่ไหม ใครแกล้งน้องโป้อุ้ยตกใจจริง Super, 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 super tight. Milo crush, let me show. พวกเราห้องปิดลองเชื่อมาแล้วไง ดูเยอะๆระวังติดใจทีมซอนคอย X Super Time สวัสดีครับพี่นัทครับมาในทีมผีออฟฟิศครับ ผีนินจา ผีเดลิเวอรี่ตายเพราะลูกค้าปักหมุดผิดที่ ลูกค้าปักส่งปลาจีน กูไปส่งกำแพงเมืองจีน ส่งตั้งแต่สกิดมัด กลับมาอีกที่สงกรานต์ เพลงไทยครับเพลงนักเรียน เกียนจนได้ดี ดีทั้งนั้นเลย ตีภาษาอังกฤษซะด้วย สวัสดีครับใช่ครับ เหียนจัดตัวนี้ ตัวนี้ไม่ไหวจริง ตัวนี้ไม่ไหว เหียนตั้งแต่เดี๋ยวห้องแต่ง อัน ตัว ไม่อยู่เยอะ เป็นไรตายนะ ถึงง่วงนอนครับกลางวันไม่ตื่นกลางคืนไม่นอนง่วง โอเคครับ สนุกขอส่งคำท้าไปยังสมาชิกซุปเปอร์ไทยทั้ง 4 คน กับภารกิจหลอนระดับแม็กซ์ ใช่เป็นคนที่เอาอยู่ ในทุกสถานการณ์นะคว้าตำแหน่งซุปเปอร์สปูกี้ไปของในค่ำคืนนี้ ได้ทุกคลิปเลยนะ พร้อมเกมเริ่มนับถอยหลัง นี่วอร์มแล้วเหรอ พวกคุณจะรับคำท้านี้หรือไร หรือไม่ ดื่มไม่พร้อมเอา พร้อมเกมเริ่มนับถอยหลัง นี่วอร์มแล้วเหรอ ตื่นเฮ้ยตื่นได้แล้ว ดูนี่ ผิดคนเว้ยขอบคุณนะ มาพิซซ่ามาส่งครับผมคาแรคเตอร์เปลี่ยนเหรอ อ๋อ เอาใหม่ ตอบพร้อมกันนะ ภารกิจพร้อม เกมเริ่มนับถอยหลัง พวกคุณจะรับคำท้านี้หรือไม่ รับครับ ช่วง ผีใครไม่รู้ แต่ละคนจะมาเล่าเรื่องผีแบบล้อมวง มาดูซิว่าซุปเปอร์ไทยมีประสบการณ์เรื่องผีของตัวเองหรือคนรอบตัวไหม ไหนมาเล่าให้ฟังหน่อยสิ เราจะมาเล่าเรื่องผีให้ฟัง
เริ่มจากผมก่อนไหม มา เรื่องมีอยู่แว่ ว่า บ้านผมทำบริษัททัวร์ใช่ปะ ทัวร์ถูกแล้ว แล้วเราต้องมีการออกไปรับไปส่งลูกค้ากลางคืนเป็นเรื่องปกติ ทีเนี้ย เวลาเราปิดงานอะจะส่งลูกค้าอยู่ที่ประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งซึ่งเป็นเวลาปกติเลยที่แบบจะรับส่งลูกค้า และเส้นทางที่ไปรับไปส่งลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นถนนลูกรัง เชื่อมกับทางคอนกรีต8 เลนซะส่วนใหญ่ แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่มี หมายถึงว่าสมัยก่อนมันเป็นลูกรังเชื่อมกับทางคอนกรีตถูกไหมเอ๊ะทางเขาเรียกว่าอะไรนะทางยางมะตอยอ่ะ มาต่อ อ่ะอันดับแรกก็ขับเข้าไปส่งลูกค้าจำเวลาได้น่าจะสักประมาณตี 1กว่าๆมันเป็นโค้งหักศอกเลี้ยวขวาเข้าไป ตรงโค้งจะมีต้นโพใหญ่โพล้างแล้วก็จะมีพวกสารพระภูมิที่เขามาทิ้งไว้ ตามสูตรมีผ้าผูกสี3 สี ก็เลี้ยวขวาเข้าไป เราก็มองแล้วตั้งแต่ครั้งแรกไม่ได้ว่านะก็ขับเข้าไปส่งลูกค้าปิดงานเสร็จตี 2ขับออกมาอีกรอบหนึ่งก็เจอมันก็เลี้ยวซ้ายถูกไหมซ้ายผ่านไป แต่ก่อนจะเลี้ยวผ่านไปอ่ะมองไปตรงศาลจำได้เลย เด็กรถจะนั่งตรงบันได ฮะเด็กรถ ผมเป็นเด็กรถพ่อ เด็กรถ เป็นคนขับ เด็กรถ ผมเป็นเด็กรถส่งลูกค้าเสร็จเราจะนั่งบันไดมองไปข้างหน้าเฉียงขวามือถูกปะไอเนี่ยไม่น่ากลัวเท่าไหร่เพราะเห็นเป็นแค่ผู้หญิงยืนอยู่ ใส่เสื้อขาวตามสูตรปกติที่เราเคยเจอในหนัง หรือว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าปกติใส่เสื้อผูกสียืนอยู่กลางคืนเขาบอกห้ามทักหันไปมองหน้าพ่อก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ที่มันน่ากลัวกว่าคือจังหวะขับออกไปแล้วนี่แหละทางมันเริ่มกลายเป็นทางเปลี่ยวที่ไม่มีไฟมีไฟแค่จากรถแล้วก็เป็นถนนข้างๆเป็นทุ่งนาป่าปลายใหญ่เลยรถบัสสมัยก่อนอะรถบัสผมอะจะมีไฟที่แบบเปิดรอบคันได้ให้มันเห็นแบบรอบคันรถบัสนั่งตรงนี้มองกระจกเห็นกระจกถูกไหมกระจกก็สะท้อนข้างถนนขับไปสักพักหนึ่งเจอคนปั่นจักรยานที่2คนปั่นจักรยานปั่นขับเข้าไปใกล้เห็นไกลๆแล้วขับเข้าไปใกล้อ้าวเสื้อขาวเปื้อนสีแดงไม่มีหัวปั่นจักรยานรถบัสก็ขับแซงไปนี่ก็ปั่นตามหันไปมองหน้าพอวุ๊บพอหันมามองหน้าปุ๊บอันนี้ไม่เท่าไหร่ต่อไปอีกไม่ถึง3 นาทีมองกระจกจักรยานคันเดิมปั่นแซงปุ๊บ แดงด้วย 3 รอบทวนและมีรอบหนึ่งที่แบบปั่นมาอึ๊บตรงประตูข้างอึ๊บไม่มีหัวเปื้อนเลือดปั่นโอ้โหแรงแล้วก็แซงไปรอบที่3ถึงบ้านพ่อถึงเล่าให้ฟังตาคนเนี้ยโดนรถบรรทุกขับเฉี่ยวหัวกระเด็นเข้าทุ่งนากู้ภัยไปเจอตอนเช้าหัวกระเด็นไปไกลอยู่ เจอแต่ตัวหัวอยู่นู่นกว่าจะเจอก็นั่นแหละเช้า แล้วแบบเรื่องเกิดขึ้นนานยัง นานแล้วนานมากแล้วตั้งแต่อุ้ยผมทำงานตั้ง ไม่ห แต่ มายถึงว่าแบบ วันที่เจอกับวันที่เกิดอุบัติเหตุ รู้ปะ จำไม่ได้มันนานแล้ว แต่ว่าตอนนั้นผมอยู่ประมาณม2ม3ประมาณนั้นเริ่มทำงานตั้งแต่เด็กนั่นก็นานแล้วแหละตั้งแต่ผมทำงานตั้งแต่ม1ม2ม2แถวๆนั้นแหละจำไม่ได้ลางๆแต่ว่าพูดแล้วก็ตัวนะไหนๆก็เล่าเรื่องผีแล้วถือว่าเป็นเรื่องเล่าเพื่อความบันเทิงเนาะไม่ก้าวก่ายกันนะครับถือว่าเป็นแชร์ประสบการณ์แล้วกัน โอเค อ่ะ งั้นต่อนะ ต่อ เหมือนกัน คำเดียวกันครับ ก็ด้วยความที่ตัวผมอะค่อนข้างที่จะต้องเล่าก่อนว่า เป็นคนที่เจออะไรพวกเนี้ยในชีวิตอะบ่อยมากว่าไม่ได้มีเซนส์ในยามตื่นเวลาตื่นหรืออยู่อะไรเงี้ยไม่เคยเจอเลยตลอด24 ปีไม่เคยเจอเลย แต่จะเจอ
ตอนที่หลับ ก็คือผีอ อืม ำถ้านับในชีวิตคือแบบ นับไม่ได้หมายถึงว่าแบบ มันเยอะ เยอะมาก เยอะมาก แต่เจอตอนผีอำบ่อยมากอะไรเงี้ย ซึ่ง ถ้าเรื่องที่จะยกมา เป็นครั้งแรกแล้วกัน ที่แบบจังๆ คือมันจะเป็นช่วงตอนที่ผมประมาณสักป .4 ป .5 ประมาณประมาณป .5 ตอนนั้นอะอยู่บ้านเก่า ไม่ได้เป็นบ้านปัจจุบัน ซึ่งบ้านเก่าอะทำเลดีมาก ก็คือ อยู่ทางสามแพร่ง แจ็คพอต อยู่อย่างนี้ แล้วบ้านเราก็คืออยู่หลังตรงนี้เลย หลังกลาง ตรง เล เนี้ ย ยไม่มันจะไม่กลางพอดีเป๊ะ แต่ว่าคือสมมติว่าถ้าวัดตรงกลางมามันจะมี2หลังที่แบบอยู่พอดีกับตรงทางสองตรงทางตรงเนี้ย แบ่ง ซึ่งเราเป็นแบ่งเซนเตอร์ ใช่ ฟิล center เราเป็นฝั่งซ้ายก็คืออยู่ทางสามแพร่งเลย แล้วตอนอยู่บ้านนั้น ผมยังเด็กเนาะก็เลยนอนกับพี่สาว เป็นเตียง2 ชั้น เตียง2 ชั้น เมื่อก่อนจะนอนชั้น2พี่สาวนอนชั้นล่าง ทีนี้พอผ่านไปเรื่อยๆอะแม่ก็แบบเหมือนเอาเตียงมาเพิ่มข้างล่างอีกอันหนึงเพราะว่าเหมือนข้างบนบางทีแบบนี่นอนดิ้นแม่กลัวตกด้วยอะไรด้วย ก็เลยเอาเตียงมาอีกอันหนึ่งข้างล่าง ให้พี่สาวไปนอนเตียง อืม แล้วเราลงมานอนชั้น 1 ช่วงตั้งแต่ย้ายลงมานอนชั้น ครบสุด 1 เจอผีอำแทบทุกวัน แต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรนะ ก็คือแบบผีอำแบบขยับไม่ได้ อืม แล้วก็แบบลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วก็รอว่าเมื่อไหร่จะขยับได้วะ ก็คือแบบดิ้นรอแรกๆก็กลัว หลังๆเริ่มชินเพราะเป็นทุกวันเลยจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเรานอนตะแคงขวา นึกภาพก็คือเตียงจะอยู่ตรงนี้ ขอยืมนี่หน่อยนี่เป็นห้องใช่ปะเตียงอยู่ตรงนี้เตียงพี่สาวอยู่ตรงนี้ เรานอนตะแคงขวาเข้าไปตรงนี้ ก็คือเข้ากำแพง เข้ากำแพง แล้วอันนี้คือประตูห้อง เราก็นอนตะแคงอยู่ แล้วก็หลับพี่อำปกติตามสไตล์ ตามสไตล์ ตามสไตล์ตอนนั้นชินละแล้วก็รอเฮ้ยเอาอีกแล้ว รอสักพักหนึ่งระหว่างที่นอนรอให้มันหาย ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูแบบดังมากแบบดังเลยอะดังแบบแล้วก็เป็นเสียงพี่สาวตะโกนเข้ามาว่า แบบเพลงล็อกประตูทำไมเปิดเดี๋ยวนี้นี่ก็แบบล็อกตอนไหนวะล็อกตอนไหนวะแล้วก็คิดในหัวรอแป๊บนึงเดี๋ยวไปเปิดให้ เพราะว่าแบบขยับไม่ได้อะไรเงี้ยก็รอแล้วก็ปึ๊บไม่หยุดนี่ก็คิดเริ่มโมโหแล้วเฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นว่ารอไม่ได้เหรออะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บก็แบบพยายามดิ้นช่วงนั้นก็เริ่มชินแล้วเริ่มหาวิธีแบบ เจอล็อก เจอล็อกที่แบบดิ้นจนหลุดพอหลุดปุ๊บหันกลับมาพี่สาวนอนอยู่ข้าง เจ้า Damn Jesus Christ อันนี้เรื่องจริงเลยแบบ แล้วนั่นอะไร มาไง โอ้ ทีนี้หลังจากนั้นมันก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้หนักเท่านี้ ก็จะแบบได้ยินนู่นนี่นั่น จนกระทั่งเราก็เริ่มไม่ไหว ก็เลยไปบอกพ่อกับแม่อะไรเงี้ย สุดท้ายเหมือนเขาก็ไปหาแบบฟิลหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้ช่วยดูผมช่วยเขาก็แบบให้แก้ใหม่หมดเลย ให้แบบหาอะไรนะกระจกใช่ไหมมาแปะหน้าบ้าน แปะหน้าบ้านสะท้อน ทำนู่นทำนี่ สิ่ง ทำนั่น ดีๆ เปลี่ยนนี่บ้านรวมถึงเตียง2 ชั้นอะ เรื่องของเรื่องคือเขาก็บอกว่า มันผิดตรงนี้แหละ คือเขาอะหมอดูคนนี้จำไม่ได้แล้วนะจากไหนอะไรยังไงแต่ว่าเขาพูดเลยตั้งแต่ไปหาเขาพูดเลยว่า ที่บ้านนอนเตียง2 ชั้นใช่ไหมเนี่ยนอนชั้นล่างใช่ไหมเขาทักหมดเลย เสร็จปุ๊บเขาก็พูดเลยว่า ให้กลับไปเอาของอะทั้งหมดของชั้น2อะออกให้หมด แล้วเอาพระหรืออะไรก็ได้ไปตั้งไว้เพราะเขาบอกว่าเตียง2 ชั้นอะพอไม่มีคนไปนอนอะแล้วของทุกอย่างยังอยู่ครบอะมันจะมีคนไปนอนแทนแล้วมันก็เหมือนทับเราอยู่ เพราะว่าเรานอนข้างล่างนั้นเพราะว่าพี่สาวไม่เคยโดนอะไรเลยเป็นกูนี่แหละที่โดน คนเดียวทุกวันตอนนั้น ก็คือนอนอยู่ใต้ตรงนั้น แล้วหลังจากที่เอาพระย้ายอะไรทุกอย่างทำตามที่เขาบอกก็ไม่โดนอีกเลย นั่นน่ะ จริงไม่โดนอีกเลยจริง ๆ จนกระทั่งโตมาย้ายบ้านแล้วถึงได้มีเรื่องราวต่างๆต่อมาแต่ถ้าเล่าอีกมันมีเยอะ EP เป็น พาร์ท 2แต่ถ้าพาร์ทของบ้านนั้นน่ะจบที่หลังจากที่เอาผักขึ้นไปวางแล้วก็ไม่เจออีกเลยจบ ทุกคนครับและนี่คือเรื่องราวสุดร้อนของคุณเพลงไพศาลนะครับ เพลงไทยครับเพลงไทย เพลงไทยเนี่ย เพลงไพซิดโอเค ไพศาล เป็นเรื่องราวที่สุดหลอนของคุณเพลงไทย ขอบคุณมากนะครับ
ที่แบบว่าตั้งใจฟังก็ขอให้ นึกออกเรื่องหนึง เฮ้ย เฮ้ยมาเหรอ เคยได้ยินเรื่องแบบสัตว์ประหลาดปะ สัตว์ประหลาดสัตว์ประหลาดเลย ทำไมอ่ะ แบบเวลาตอนกลางคืนมันก็จะมาแบบ ใครแกล้งน้องโป้งหุยตกใจจริง ช่วงเล่าให้ฟังระวังโดนหลอก ในช่วงนี้ทางทีมงานมีเรื่องเล่าจากทางบ้าน2เรื่อง โดยในนั้นจะมี1เรื่องจริงและ1เรื่องแต่ง สมาชิกซุปเปอร์ไทยทั้ง4คนต้องตั้งใจฟังให้ดี แล้วทายว่าเรื่องไหนคือเรื่องจริง เรื่องไหนคือเรื่องหลอก เมื่อฟังจบเราจะมีเวลาให้ถามตอบกับคุณผี2 นาที ใครตอบถูกบวกเพิ่มไปเลย10 คะแนน พาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทที่ ผีถึง2 โต้ เป็นทั้งสองท่าน Special Guest เป็นผีแว่นชมพู และ ผีแว่นแดง นี่ อ่า โอเค โอเค คือกติกามันเป็นอย่างนี้ อ่ะ เราจะมีเรื่องเล่าทั้งหมด 2 เรื่อง มาจากผีทั้ง 2 ท่าน อ่ะ ซึ่งผีเนี่ยจะเล่าเรื่องจริงหรือเรื่องหลอกก็ได้ อ่ะ แต่เราจะต้องทายให้ถูก ว่าอันไหนจริงอันไหนหลอก ใช่ ก็คือเป็นเกม Real or Fake อ๋อ มีเวลา2 นาทีถามสักถาม ถามข้อมูล ใช่ ข้อมูลจากเรื่องที่ผีเล่า อืม โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเจนนะคะ เป็นนักศึกษาฝึกงานค่ะ ก็ตอนนี้ก็ฝึกงานอยู่แถวอโศกนะคะ เรื่องเล่าของหนูก็คือจะเป็นเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้องปริศนาในวงดุริยางค์ค่ะ ก็คือหนูอะอยู่ในโรงเรียนต่างจังหวัดแห่งหนึ่งที่มีดุริยางค์ประจำโรงเรียนอยู่ ก็คือมันก็จะมีเรื่องเล่าต่อกันมาจากพวกรุ่นพี่แล้วก็อาจารย์นะคะ ว่าในห้องดุริยางค์เนี่ยมีกุมารทองสิงสถิตอยู่ ชื่อว่าร่ำรวย คือแบบจริงๆแล้วแบบหนูก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกว่าเขามีตัวตนอยู่จริง เพราะว่าหนูคิดว่าอาจารย์อ่ะก็แค่แกล้งอำเล่นไม่ให้หนูแบบซุกซนหรือเล่นอะไรพิเรนในวงมากกว่าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าจนกระทั่งวันหนึ่งหนูเดินเข้าไปเก็บโน้ตดนตรีในห้องคนเดียว ระหว่างนั้นอ่ะก็มีเพื่อนเดินไปเดินมาในห้อง แต่จู่ๆเพื่อนก็เดินออกไปแล้วปิดประตู แล้วเหมือนประตูมันก็ค่อยๆเลื่อนปิดเอง แล้วหลังนั้นเพื่อนก็ปิดไฟหนูเลยรีบวิ่งไปเปิดประตูปุ๊บกลายเป็นว่าหนูตะโพงถามเพื่อนไปว่าปิดประตูทำไมไม่เห็นเราหรออะไรเงี้ยกลายเป็นว่าเพื่อนก็บอกหนูว่า ไม่เห็นแกอยู่ในนั้นเลยแกอยู่ในนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ไอเราก็สงสัยแล้วว่าไม่เห็นได้ยังไงอ่ะแล้วก็นั่งอยู่ตรงนั้น แต่ว่าตอนแรกก็ไม่อะไร เพราะว่าก็คิดว่าเพื่อนอาจจะไม่เห็นจริงๆอะไรเงี้ยจนวันหนึ่งก็เหมือนรุ่นน้องในวงแล้วก็รุ่นพี่เข้าไปนั่งเล่นอยู่ในห้องนั้นนั่นแหละนั่งเล่นกันหลายคนเลยไม่หนูจำไม่ได้แล้วว่าเล่นอะไรกัน แต่ว่ามันมีน้องอยู่คนหนึ่งอ่ะจู่ๆก็พูดมาว่าแบบอย่าให้ใครออกจากห้องนี้นะหลังจากนั้นอ่ะพอมีน้องคนหนึ่งจะไปเปิดประตูออกมาประตูมันล็อกประตูนั้นอ่ะมันไม่เคยล็อกเลยนะเพราะว่ากรอนประตูล็อกมันพังแล้วแบบมันล็อกแน่นมากแบบน้องหลายคนไปดึงรุ่นพี่ไปดึงก็เปิดไม่ออกจนกระทั่งแบบเราอ่ะก็เลยแบบมันมีหน้าต่างเล็กๆอยู่ในห้องนั้นอ่ะเราก็ปีนออกมาแล้วรีบวิ่งไปหาอาจารย์ให้อาจารย์มาช่วยเปิดจนอาจารย์อ่ะก็มาที่หน้าประตูแล้วก็ยกมือไหว้แล้วพึมพำอะไรสักอย่างนี่แหละจากประตูที่แบบเคยล็อกแน่นอ่ะมันเปิดออกง่ายๆเหมือนแบบมันไม่เคยล็อกมาก่อนซึ่งแบบว่าหนูก็ไม่รู้หรอกว่าร่ำรวยอ่ะมันมีตัวตนอยู่จริงไหมเพราะว่าไม่เคยเห็นแต่หนูคิดว่าเขาอาจจะอยู่ตรงนั้นจริงๆก็ได้อะไรอย่างนี้ค่ะจบแล้วค่ะ โอเค ผีตัวนี้เป็นผีสุภาพนะครับ แต่ ครับ พูดขาทุกคำเลย แต่อยากได้อันนี้คือเราฟังแสดงว่าตัวนี้คือร่ำรวยมาเล่าเอง เพราะนี่คือผีทั้ง2 ตัวที่เชิญมา ใช่ใช่ อ้าวร่ำรวยมีจริงนี่แล้วมีตังค์เปล่านี่ไม่有钱吗我没有钱有钱เฮ้ยเฮ้ยผีจริงผีจริงหรือเป็นนักรบมังกรใช่ไหมไม่น่าใช่ 阿波 เอ้ยอัปโปมีจริงเรียว โอเค ปักใจละปักใจละ เราจะฟัง2 เรื่องก่อนหรือว่า ฟังเรื่องเดียว ฟัง2 เรื่องก่อนฟัง2 เรื่องก่อน แล้วไปถาม ผมปักใจเชื่ออัปโปไปแล้วโทษทีตัวนี้ขอดุดันหน่อยได้ไหม
ขอเสียงดังขึ้นอีกนิดนึงได้ไหมครับ ค่ะก็ พ่อสวัสดีครับ น้องซุปเปอร์ไทยได้ยินไหมคะ ได้ยินครับ ถ้าบอกไม่ได้ยินก็แปลกหูน่าจะดับไปแล้วข้างหนึ่ง ค่ะก็พี่ชื่อพลอยนะคะ ค่ะ เป็นพนักงานอยู่ที่นี่ค่ะ ครับผม ก็พี่จะเริ่มเล่าแล้วนะคะ ครับ ได้ค่ะ ได้ค่ะด้วย ค่ะก็เรื่องของพี่นะคะเกิดขึ้นเมื่อ2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะ ตอนที่พี่เนี่ยยังทำงานอยู่ที่บริษัทเก่าค่ะ เป็นบริษัทชื่อดังนะคะ ย่านอโศกค่ะใช่ค่ะ พี่เนี่ยทำงานอยู่ฝ่ายบัญชีค่ะก็พี่ก็ทำงานปกติค่ะ จนมาถึงช่วงหนึ่งของปีนะคะ ที่เราจะต้องปิดงบไตรมาสกันค่ะ พี่ก็ทำงานดึกเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนั้นเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องปิดงบกันแล้วค่ะ ช่วงนั้นก็เลยกลับบ้านดึกตลอดเลยค่ะ จนมาถึงวันหนึ่งหัวหน้าของพี่เนี่ยก็เดินมาบอกค่ะว่าวันนี้มันมีปัญหางบเนี่ยมันมีปัญหานะคะ พี่เลยต้องอยู่ดึกค่ะ เพราะว่าต้องช่วยหัวหน้าโอเค พี่ก็อยู่ดึกเป็นปกติอยู่แล้ว พี่ก็ไม่ได้อะไรนะคะ พี่ก็ทำงานในห้องประชุมกับหัวหน้าค่ะ จนเวลาเนี่ยเลยเที่ยงคืนไปแล้วหัวหน้าก็บอกว่าโอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนโอเคพี่ก็เลยเก็บของค่ะเตรียมตัวจะกลับบ้าน หัวหน้าเนี่ยเขาก็ล่วงหน้าออกจากห้องไปก่อนแล้วในห้องประชุมเนี่ยก็เลยเหลือพี่คนเดียวค่ะ พี่ก็เก็บของนะคะพอพี่เก็บของเสร็จกำลังจะเดินออกไปเนี่ยพี่ก็เหลือบไปเห็นบอร์ดในห้องประชุมค่ะมันมีตัวอักษรเนี่ยเขียนไว้พี่ก็เลยก้มเข้าไปอ่านนะคะเผื่อว่าพี่เนี่ยจะพลาดอะไรไปหรือเปล่าบอร์ดในห้องประชุมเนี่ยมันเขียนไว้ว่าพรุ่งนี้มีประชุมเรื่องงบตอนตี 3ตอนนั้นพี่ก็งงว่าคนอะไรนะจะมานัดประชุมตอนตี 3พี่เลยคิดว่าต้องมีคนแกล้งแน่ๆพี่ก็เลยเลือกที่จะหยิบโทรศัพท์เนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปเอาไว้เพราะกะว่าจะเอาไปเมาส์กับเพื่อนวันรุ่งขึ้นว่ามันต้องมีคนแกล้งที่บริษัทเราแน่ๆเลยพี่ไม่ได้คิดอะไรค่ะแล้วพี่ก็กลับบ้านเพราะว่ามันก็ดึกมากแล้วคืนนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่พี่เหนื่อยมากพี่ก็เลยรีบนอนนะคะพี่ก็รีบนอนแล้วก็เคลิ้มแล้วกำลังจะหลับค่ะพี่ก็ได้ยินเสียงคนคุยกันตอนแรกพี่ก็คิดว่าพี่หูแว่วพี่ก็เลยตั้งใจฟังมันเป็นเสียงคนหลายๆคนคุยกันค่ะแต่ว่ามันมีเสียงซ่าๆแทรกๆมาด้วยค่ะเหมือนเสียงเวลาคนมีตติ้งกันพี่ก็เลยรีบคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาดูค่ะขึ้นมาเช็คแต่ปรากฏว่าโทรศัพท์เนี่ยชาร์จอยู่ปกติปิดอยู่ปกติไม่มีเสียงอะไรเลยค่ะพี่ก็โอเคจะนอนต่อแต่ไม่รู้อะไรดลใจค่ะพี่เลยเลือกที่จะกดเข้าอัลบั้มรูปเนี่ยไปดูรูปล่าสุดที่ถ่ายไว้ปรากฏว่ารูปล่าสุดเนี่ยที่มันควรจะเขียนมีข้อความเขียนว่าพรุ่งนี้ประชุมงบตอนตี 3มันดันเขียนว่ามึงก็ต้องเข้าประชุมด้วยแล้วคืนนั้นเนี่ยพี่ก็หลับไปโดยที่พี่ไม่รู้ตัวเลยว่าพี่หลับไปเมื่อไหร่หรือว่าได้ยังไงค่ะพอเช้ามาเนี่ยพี่ก็เลยรีบเอาเรื่องนี้เนี่ยไปเล่าให้เพื่อนฟังแล้วเพื่อนก็เลยถามหารูปนั้นค่ะพี่ก็เลยรีบเปิดให้ดูแต่ปรากฏว่ารูปนั้นในโทรศัพท์เนี่ยมันหายไปแล้วพี่ก็สติแตกเลยค่ะกลัวมากนะคะจนหัวหน้าเนี่ยเขาทนไม่ไหวเขาก็เลยพาพี่เนี่ยไปดูกล้องวงจรปิดค่ะปรากฏว่าในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นค่ะว่าพี่เนี่ยก้มเข้าไปอ่านในบอร์ดที่ห้องประชุมจริงๆแล้วก็ยกโทรศัพท์เนี่ยขึ้นมาถ่ายรูปไว้แต่ในกล้องวงจรปิดเนี่ยก็เห็นนะคะว่าบอร์ดนั้นเนี่ยไม่มีอะไรเขียนอยู่เลยค่ะค่ะเรื่องก็ประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นผีที่ทำงานหนักเกินไปผีสุภาพกว่าเดิมค่ะสำหรับเรื่องเลือกเป็นคงที่ไหนเป็นคนจีนเป็นคงจริงผีจริงมาอยู่ดุริยางค์ไทยมีวีซ่าไหมคนละคำถามอ๋อโอเคมีรูปปั้นร่ำรวยอยู่ในนั้นไหม ไม่มีค่ะแล้วอายุเท่าไหร่ครับอายุ22ค่ะว่าไงเพื่อนตอนที่บอกว่าวิ่งหนีกันอะวิ่งหนีออกไปกันกี่คนครับที่ไปหาอาจารย์คือหนูจำรายละเอียดไม่ได้เพราะว่ามันเป็นตอนประถมมากเลยค่ะน่าจะประมาณแบบแต่หมายถึงว่าตัวเราก็วิ่งออกไปด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะประมาณ 2-3 คนค่ะเพราะว่าหน้าต่างมันเล็กมากๆเลยมันรอดไปไม่ได้ไม่ครบทุกคนผ
แล้วประตูนี้เป็นประตูไม้หรือประตูกระจกหรือ เป็น อะไร ประตูเหมือนประตูเลื่อนนะคะมันไม่เชิงไม้ เรื่องโรงเรียน ประตูเลื่อนโรงเรียนสินะ จะท วงดุริยางค์นี่ดนตรีไทยหรือดนตรีสากลครับ สากลค่ะ ชื่อก็บอกอยู่ ดุริยางค์ไทยหรือสากล สากล สากล แล้วเราแบบเล่นเครื่องดนตรีอะไรครับ ปกติ หนูน่าจะเล่น ฮะ ยังไม่ตอบ อืมคลาริเนตค่ะ คาริเนต อ๋อ แล้วนอกจากคลาริเนตเล่นอะไรอีกไหมครับ อืมแซกโซโฟนค่ะ แซกโซโฟน โอ้คลาริเนตกับแซกโซโฟน ำไหนลองแบบว่าทำเสียงคาริเนตให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ แล้วแซกโซโฟนนะครับ เอียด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  เอียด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  แบบมีโน้ตที่แบบเวลาเขาวอร์มเสียงต้องใช้กันแบบเป็นประมาณไหนนะครับ งอดโน้ตแปลกๆงอด อุ้ยยากอุ้ยยาก อุ้ยอันนี้ยาก แป๊บนึงสุดท้ายโรงเรียนชื่ออะไรครับโรงเรียน โรงเรียนชื่อ ผีดึงเกมอะครับ ร้านอะไรค่ะ ฮะอาลืออาลือ ไม่ชื่ออาปูอุปถัมภ์ อโปอุปถัมภ์ โอเค มาฟังนี้ โอเค ถือว่าได้ข้อมูลพอสมควร ถูก กับผีตัวนี้ แต่เดี๋ยวค่อยคิดบัญชีทีหลัง เอาจริง ไอ้ สงสารมากนะไม่ต้องถามผีแดงก็ได้ เอาใหม่ไม่เรายังไม่รู้ไงผีแดงอาจจะตอบแล้วมีพิรุธแบบนี้เหมือนกันก็ได้ พี่แดงครับ ผมมีคำถามว่า หลังจากที่คุณดูคุณขับอะไรฮะ คุณหมายว่าคุณเอาอย่างแก้ไอ้มา คือผมมีแค่สงสัยว่า คุณบอกว่าหลังจากที่คุณดูกล้องวงจรปิดแล้วเนี่ย คุณยกกล้อง คุณยกกล้อง คุณก้มหน้าไปดูก็จริง แต่หลังจากนั้นเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นครับ หรือว่ากล้องวงจรปิด มันตัดไปตอนที่คุณดูเสร็จ คือกล้องวงจรปิดนะคะบันทึกเหตุการณ์ได้หมดเลย เสียงน่ากลัว ค่ะ หมดเลย ก็คือเก็บของตั้งแต่เก็บของยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย แล้วก็เดินออกจากห้องประชุมไปค่ะ แล้วหลังจากออกจากห้องประชุมไประยะเวลาตั้งแต่ออกจากห้องออกจากห้อง ยาวไปจนเช้า มีใครเข้ามาในห้องอีกไหมครับ ตอนเช้าเนี่ยมันมีคนเข้ามาประชุมค่ะ ก็คือคนอื่นปกติเลยที่เขาเข้ามาประชุมค่ะ แล้วตอนตีสามนี่มีคนประชุมจริงๆไหมครับ ไม่มีค่ะ อยากรู้ความสัมพันธ์ของคุณผีแดงกับลิเวอร์พูลครับ จริงๆแล้วไม่ได้เชียร์ค่ะ เชียร์ทีมอื่น มันเป็น แต่ว่า ทำไมต้องบอกว่าลิเวอร์พูลชนะแล้วโกรธหรือว่า พ่อชอบค่ะ โอเคครับงั้นเราเป็นเพื่อนกันได้ครับจับมือหน่อยครับ เอ๊ะเราไปเรื่องไหนนะ แล้วหมายถึงว่าก่อนหน้าที่จะเขาเรียกว่าไงนะที่พี่บอกว่าพี่ย้ายที่ทำงานใช่ไหม อืม แล้วตอนนี้ที่พี่อยู่ที่นี่พี่ทำฝ่ายไหนครับ แบบทำอะไรบ้าง เขาบอกว่าไม่ให้บอกค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเปิดหน้าแล้วเดี๋ยวน้องตามไปเอาเรื่องพี่ค่ะ โอ้ อ๋อ เพราะว่าผมจะเอาเรื่องตัวเนี้ย เดี๋ยวค่อยคิดบัญชีสอง เขา ค ยั น ง แล้ว ฝึก กัน งานอยู่เลย พี่เดี๋ยวนะพี่เข้ามาทำงานที่นี่น่าจะสักเท่าไหร่นะ2 ปีอะไรประมาณนี้ไหมครับ2-3 ปีใช่ไหมครับ ยังไม่ครบ2 ปีค่ะ ประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณ1 ปีกับอีกจำเดือนไม่แน่ใจเดือน แต่ว่ามัน เรื่ เยอะมันเยอะ เรื่องที่เกิดขึ้นนี่ผ่านมาประมาณ 2-3 ปีแล้วใช่ไหมครับ เรื่องที่เกิดขึ้นคือเป็นสมัยที่ทำงานที่ ส ทำ มั งาย นเก่า อย่าล้อค่ะ อย่าล้อ พวกผมเตือนแล้วนะว่าอย่าพลาดลิ้นพัน ประมาณ3 ปีที่แล้วค่ะ พี่ตัวนี้ก็นั่งไหลสั่นนะพลตัวเองอาหาเลยนะเนี่ย ไหลไม่พอยังเข่าอยู่เงี้ย มาเอาฮาอย่างเดียวเลย ก็ประมาณฉมัยสั่ง แล้ว 3 ปีที่แล้ว แล้วตอนที่เลือกบอกว่าชติแตกอ่ะ เขาเป็นคนไทย อ๋อที่ไป เปลี่ยนเซิร์ฟไปครับ ที่หลังกับเพื่อนว่าแบบต่อหน้าทุกคนเลยตอนนั้น นานแล้วอะค่ะลืม อุ้ยลืมอะไรง่ายเฮ้ย ล้อเล่นค่ะ แล้วสรุปความจริงคืออะไร พี่รอเล่นเรื่องไหน มันไม่ได้สติแตกขนาดนั้นค่ะ แต่แค่กลัวค่ะ โอเค โอเค เรามาเคลียร์ดุริยางค์ดนตรีสากลกันเถอะ ส่วนตัวผมมองว่าผีชมพูเป็นเรื่องแต่งครับ และมองว่าทางผีแดงเป็นเรื่องจริง ถึงแม้ว่าเรื่องของผีแดงอ่ะจะไม่ใช่เรื่องที่
น่ากลัวขนาดนั้น แต่หมายถึงว่าทุกอย่างมีมูลเหตุที่จับต้องได้ แต่ทางด้านนี้ดุริยางในความหมายของผมคือดุริยางเป็นดนตรีสากลไงครับ ส่วนใหญ่กุมารจะอยู่ในดนตรีไทย แค่นี้ก็ชัดแล้วไม่ใช่เหรอครับ แล้วไม่มีรูปปั้นโดยปกติถ้าบอกว่ามีมันก็คือที่จริงทุกที่เขามีเจ้าที่ของเขาอยู่แล้วเหมือนห้องรำอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีแล้วต้องมีเขาเรียกว่าอะไรเป็นรูปปั้นให้เห็นเลยใช่เพื่อให้เราแบบไว้ไหว้ครูอะไรใช่ แล้วถ้าห้องรำแล้วถ้ามีหมอรำนี่คุณจะรำกับหมอไหมครับ น่าจะยากมันไม่มีคนเดี๋ยวมันไม่มีคนฉีดยา แล้วก็ที่น่าสงสัยที่สุดคือ ตอนที่ถามชื่อโรงเรียนแล้วตอบไม่ได้เนี่ยหมายถึงว่า มันลดตั้งแต่ก่อนที่โรงเรียน นั่งหลายสันตั้งแต่เล่าเรื่องแล้วตัวเนี้ย แล้วที่สังเกตก็คือเหมือนในภายใต้ของผ้านั้นเนี่ยแต่อยู่อย่างนี้นะ ใช่ อยู่อย่างนี้ตลอด คือแบบมันเหลี่ยมออกมาลูก หนูยื่นเหลี่ยมออกมาชัดเลยลูกแต่ตัวนู้นอะเริ่มไม่แน่ใจแล้ว เมื่อ ให้ กี้ คิดออกไปก่อน เมื่อกี้เท้าสั่นนะ เราอย่างนี้ไม่ได้แบบชี้ไม่ได้พร้อมกัน มันจะได้แบบไม่ตามกัน คิด ชี้พร้อมกัน คิดว่าอันไหนจริง อันไหนจริงชี้ไปอันนั้น อันไหนจริง พร้อมไหมพร้อมไหม หนึ่งสองสามเฮ้ย ฉีกว่ามีคนฉีก พี่ธนาฉีกทำไมอะ รู้สึกว่าเอาเรื่องผีก่อนที่บอกว่าในห้องดุริยางค์ไม่มี คือเนี่ยโรงเรียนเนี่ยก็เคยมีเพื่อนที่อยู่ดุริยางค์และเจอเหมือนกัน ซึ่งก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็พอจะ make sense แล้วก็รู้สึกว่า อยากฉีกดูเพราะว่าก ระจายความเสี่ยง การที่เหมือนแบบไล่โน้ตอะไรไม่ได้อะไร บางทีมันอาจจะหนึ่งไม่ได้เล่นมานานมาก หุ้ย เรื่องเคยอยู่ตั้งแต่ประถมแล้วก็อาจจะมีแบบเขินหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าก็เลยไม่รู้นะแต่เซนต์อะอยากลองฉีกมาแบบนี้ดู ตอนแรกก็คิดว่าจะเลือกอันนี้แหละแต่แบบ แต่อันนี้มันดูสมเหตุสมผล ใช่ กว่า มันดูสมเหตุ แต่ผม สมผลกว่าลองฉีก high ดู risk high reward คือ โอเค ผมก็เข้าใจพี่ เพราะในเซตแรกเราก็อยากจะเชื่อนี้ แต่พอหันไปแล้วเห็นจังหวะนั่งขำไหลสั่นก็เลยแบบเปลี่ยนแล้วกัน จังหวะที่แบบว่าคาริเนตเสียงยังไงนะ จังหวะว่องเนี่ยแสดงว่าตอนนี้ก็ชัดเจนแล้วว่าฝั่งผีจริงเราเลือกผีแดงทั้งหมด 3 คน และผีชมพูเลือก 1 คน คือทาดาลี และคำตอบของคำถามที่เราสงสัยมา เรียวออฟาเก อยู่ที่มือของผมนะครับ จริงคือผีชมพูค่ะ เล่า เพ ให้ ราะว่า ฟัง นี่สังเกตแล้วว่าแบบเหมือนจะรู้แต่พยายามแอบไม่รู้ ไม่ตอนแรกอะตอนที่เล่ารู้สึกเป็นธรรมชาติมาก ตอนที่เล่า แต่ อะ ตอนถามอะ แต่ตอนถามอะเกรง ใช่ เก่งกีเดช เปอร์เซ็นต์การเกิดขึ้นของสิ่งเนี้ยที่อะไรมันจะหายไปจากกระดานอะเป็นไปได้น้อยมาก รูปหายคือผีเข้าใจว่าผีแต่ว่าผีมันอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เข้ามาใน ดิจิตอลขนาดนั้น อิเล็กทรอนิกส์ อ๋ออันนี้ ยุคหลายยุคแล้ว อันนี้ดี อันนี้ดี โลจิก แต่ว่าเดี๋ยวเราไว้คิดบัญชี คุณนี่เองที่ได้ที่ 1 แล้วโดนตกแต่งตอนนั้น ผมได้ที่ 3 ก็โอเคแล้วล่ะ มา สรุปคะแนนรวมตอนนี้ทาดาลีนำไปแล้ว 10 คะแนน แต่ใครจะได้เป็นซูเปอร์สปูกี้สามารถติดตามได้ในตอนต่อไป ผมต้องตกใจกับรูปที่แขวนอยู่ที่ผนัง เพราะมันคือรูปของอาม่าที่เสียไปแล้วครับ แต่เขามีหลาน เหยินเนี่ยทำไมเขาถึงแบบเขาถึงอย่างเงี้ยเขาถึงอย่างเงี้ย ไม่อันนี้มันไม่ค่อยเหมือน มันจะออกมาแค่ซี่หน้า ไม่ใช่แล้วอย่าง ตาต้องจิกเล่าปีเป็นพี่เล่าใหม่ เล่าปีตายไปใครได้สมบัติ ที่ผ่านมาคือเมื่อกี้ฝันหมดเลย กูเป็นของยุคนี้นี่หว่าเขินหนักมากไม่กล้าสู้หน้าอากง ก็เลยฮอปใส่อากง เสียงที่ผมได้ยินทำให้ผมต้องตกใจ เพราะเป็นเสียงของอากงที่เรียกอาทีลูกค้าเยอะแล้วโต๊ะ4ชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟเร็ว